Good morning, everyone. อะไรก่อนนะ Firstly, I give honor to God, teachers, and all of my friends here. ตาสูงเตอร์ที่หลายให้ปอดซุกซ่าอยู่อ่ะดอกรักมาดอกสมุนโกโก้เฉย Today is one of the special days to stand in front of you and share the word of God. ทีนี้อีไม่เวลาไม่มีล้อซอเลือเสือบ้านเลือคือเมียตอนที่คอยมาบ้านใส่อยากลือทานหรอ This morning, the title of the message that I'm going to share with you is ตัวนี้อีได้พุทธอใส่ลือทานลิขิตคอยมาสู้ตัวนี้ไม่เวลา Beyond this world. อันนี้ดีจ้าดูเป็นไผ่ Beyond this world. อันนี้ดีจ้าดูเป็นไผ่ So, before hearing the words of God, I have three questions for all of you. ดอกคือเปิดกันตัวเป็นนายร่างเสื้อยืดทำอันนี้เดี๋ยวดอกได้ดีกว่าเสื้อเพื่อเลยเกิดเหตุดีกว่าคือ Please look at ourselves and ask ourselves that. มองเปิดกว่าเรากี่พุทธศาสนาดอกดีกว่าเราพุทธศาสนาเรื่องนี้เลยนะ What are some walls I box myself in with? เมตตาดูโอ้ดูมีเลยเดี๋ยวเราซื้อได้จ้าขา What is a wall I used to keep others out? ดอกเมตตาดูโอ้ดูมีเลยเดี๋ยวหาข้อเก็บความรู้ปัญหาเรื่องหัว And what is a wall I box others in with? ดอกเมตตาดูโอ้ดิจะมีเมียเลยเราซื้อได้ความรู้ปัญหาเรื่องที่เฮลนาซีดูเนี่ย Regarding these three questions, ดอกเลือกบ้านเพื่อนบ้านกันเราจ้าดีกว่าเพื่อนเลยนี่ if you really ask yourself and think about it deeply, เป็นมีสมุนไพรบุกซ่าจากเราชัวร์ล็อตที่เราเสียนี่ I believe that these three questions will give you some knowledge to go forward. ยินดีเลยจ้าดีกว่าเพื่อนเลยนี่ที่ว่าจ้าสัญญาจะมีเริ่มเจ้าโอกาสสัญญาก็เนาะ When we look at the world situation now, เป็นไม่กว่ากี่เรื่องของคู่เจ้าสามมันใช่เป็นยังไงนี่ we can see almost people they love themselves more than they love others. ว่าเขาคู่พูอาดีอากามีบทสินพันเลยเอเวลาสร้างสรรค์อันนี้ดีจ้าเอเวลาความรู้งานนี่เนาะ And also, if someone do mistake, they cannot forgive them. ดอกแพ้ความรู้งานมันมาว่าได้มีนี้อันตัวนี้พลาดได้ความจ้าก็มาละ So, as the title talk about beyond this world, let's learn together. ดอกที่ตั้งคือดอกเทวันเลยอันนี้ดีจ้าดูสินพันอย่างนี้มองมาโลตั้งที่สินพันเก๋ If we read the book of Acts 10, the whole chapter, we will see Cornelius and his family. เป็นไม่กว่าแพ้ที่มาได้อาจจะรู้เชียร์ปุ่นเหรอดอกเชียร์ก็ดีได้บ้างกับว่าเราสอบกันเนี่ยดีกว่าที่ผมขอพูดที่ผ่านนี่ They are fearing God. อันตัวไม่ผ่านสินพันเลยผีวะ Cornelius was a centurion in what was known as a Italian regiment. ดอสกันเนี่ยเรียกซาลาวันเนี่ยมาตั้งสิ่งอย่างนี้ไม่รู้นะอิตาลีอาจจะมือถือยาโคตรรักโล He and his family are loving God, เอาเวดอที่ผู้คนพูดนี่ไม่ว่าสินพันเลยเอรักษาอยู่ respecting God, ดูปัจจัยวะ and always they give generally to those who in need. ดอกพ่อผู้ทบนี่เดี๋ยวเราเวลาซาตาบะสาวมาซื้อความรู้งานหรือรู้ว่าได้มาเสียสินพัน And they pray to God regularly. ดอกเอาไม่ผ่านเลยพ่อผู้ทบนี่คือมาถือพระนามสู้ใส่เรา Because he loved God and prayed to God regularly, then God led his angel to come to him. ขอบคุณเลยอาจารย์ถือพระทบนี่คือใส่อะไรเสือนะคือรู้งานเฮซูเอา When Cornelius see God's angel, he started acting fear. ดอกแพ้สกันเนี่ยนี่ที่ว่าคือรู้งานเฮซูเอาหนาเวสาวผู้หนึ่งได้พิจารณา The angel said to him, ดอกคือรู้เนี่ยสีบ้านะ Cornelius, สกันเนี่ย your prayer and gifts to the poor have come up as a memorial offering before God. นึกได้คือมาถือภาพดอกนึกได้มาสวยนะพระผู้วิญญาณพูดนี่มีเวลาตั้งมือสอดซีและถวายสุขใส่เอาหรอ Now send men to Joppa to bring back a man named Simon who is called Peter. ที่แค่นี้แลเลอยาพูดอกที่ให้ก่อไว้ได้สอซิมอนเป็นอยู่นี่กี่ After that, the angel who spoke to him has gone. ดอกแพ้เนี่ยคือรู้งานและสิ่งตัวได้หรอสอกันเนี่ยนี่ล้อมมากเลยเนาะ Then he called two of his servants
that he trusts, ดอสกินได้เนี่ยก่อไปได้คือปวดขี้งานเรื่องนั้นนี่เว้ย and he told them everything that had happened and set them to Joppa. ดอเตียวบ้าข่าวดาวแต่เราจะเกี่ยวกับสาแค่เราไปสิดอเซอร์ได้คือปวดขี้งานเนี่ยสู้ยาพูดนี่เนาะ In brief, ดอเป็นไม่ได้ละพูดนี่ when Peter arrived at the house of Cornelius, แท้สอบเป็นรูปแท้คือขอเวลาสู้สอบกันได้อย่างนี้เนี่ย he went inside and found a large gathering of people and said to them, เอาไว้ที่เราปวดอาทิตย์ละปะพูดภาษาเป็นที่เพื่อนนะปุ๊ดอเอาไว้สิจุระดอสีเวลา you are well aware that it is against our law for the Jews to associate with or visit a Gentile. ถ้าอีกเป็นอย่างร้อนที่เราเสร็จแล้วคือรักจ้างมาเวลาว่ายูดาถ้าผู้รักษาแล้วไม่เวลาว่ายูดาเราว่าจะขอความพูดที่ผ่านเนี่ยคือตัวเราจะได้หลุดทีวีมา But God has shown me that I should not show favoritism. ภาษาภาษาอย่างเป็นไงอ่ะดอกปากพระอย่างเลยตอนที่ไพ่เนี่ยจะป้าโอ้ยเลยปวดกล้าปะ Then he encouraged them and shared Jesus' salvation to them. ดอกแค่นี้เอาไว้ให้บารักว่ามือเทศผ่านนี้ดอกเดียวบ้าขาดดอกพิซซ่าเคลียร์ตั้งจิตเข้าถึงนี่หรอ If we imagine the life of Peter, เป็นเมฆว่าที่เลยสอบไปถูกเป็นหน้าระเวงต้องหูนี้ he really put his life in God's hand. เอาไว้ไม่บริการเลิกดูอาลาตัดมุขเลยก็เสียเลิกใส่หวานสุด He do everything for God's name will glorify. ดอกเว้นมาจากแค่เลยก็เสียนี่ตัวก็ใส่หวานมีนี่กับบ้านน่าสิเกิดตั้งมาหลายคนนี่เนาะ Even he was Jewish, but he has fellowship with Gentiles. เอาไว้ไม่ได้เลยกว่าจุดดาวคนนี้ภาษาเว้นผู้หล่อตั้งวิโรมือโลลาเอซูปัดขบมุขเทศเผา He did not have any walls in his life to break God's love to others. เอาไว้ผู้หล่อตั้งจุดดาวเสือเลยก็รอเสือดังใส่หวานได้ซูว่าเบื่อกาเทศเผา And proud of himself. ดอกปาตุภาษาละ He did not have any walls in his life to look down each other ดอกเว้นผู้หล่อตั้งจุดเลยก็กวักโรยรับบางกาเทศผ่านนี่บ้าง and keep others out. ดอกจะเปลจะรอเสือรับบางกาเทศผ่านนี่บ้าง And also he did not have any walls in his life to buy other mistakes and cannot forgive. ดอกเว้นผู้สิก่อนตั้งจุดเลยก็เสียข่าวรับบางกาตั้งมาดอกปลาลังมาตั้งมานี่บ้าง He had full of encouragement, เอาไว้ผู้หล่อตั้งบ้านเลิศเลยดูเว้ย the assistance, ตั้งมาเสือบางกา and the patience of many. ดอกท่อบุญเนี่ยแล้วก็เขียนอะไรเนี่ยวันนี้กว่าเลยชอบเราแบบ Even he has encountered the problem in his life, เอาไว้มีบ้านเป็นเราตั้งที่ก่อเทเลมาซาลาตามูคนนี้ but he did not blame God's love and blessing. เอาไว้จะปาที่ปักมาแล้วใส่หวานเราได้ตัดวิธีผ่านมา If we are looking at the life of Jesus, ดอกผมมีกว่าสิก่อนเลยสร้างครีสร้างนอกสร้างแหวนตามูคนนี้ he was a peacemaker when he was on earth. เอาไว้ไม่รับมาแล้วให้มาคูมาพูนะเลิกเฮเวลาแล้วเขาควบให้ยาคันเนาะ He destroyed the walls that live in among us. เอาไว้ให้มาหลวงมาดิการทุกการเสือแล้วอุ้นแล้วประตูทางที่ผ่าน So, dear old friends, กุตาเนี่ยเราเว้นความเยอะ once upon a time, the three of people they cannot have fellowship with each other. แต่ปลอกข้าวพอกันลืมจะดูเราจะดูเนี่ยจะอุ้นเราตั้งในหลวงมาทำไมบ้าง And we can see the walls are blocking in the group of people. โดนเรื่องปาดพื้นบ้านเพื่อกันอุ้นเราตั้งทุกการเสือที่ผ่านตามมาเนาะ But now, ภาษาที่เขียนเนี่ย we can see clearly that Jesus came and he has made the two groups one. คือสร้างครีนอกสร้างไว้ให้ดอกเดือดกินข้าวดีกว่าพื้นบ้านเพื่อสู้บ้านเพื่อคอ And has destroyed the barrier, the dividing wall of hostility. ดอกถ้าดูเรื่องเดือดกินข้าวด้านที่ดาเฟ่ผ่านนี้มาเราบอกกี่เว้ He make peace among us, then we can have fellowship with each other. เอาไว้ให้มาคูมาผูกวะแล้วท่านเนี่ยคูผูกเวลาเทพะก็เรียนรู้บ้านเพื่อนเราประกาศเฟ่ Moreover, อันนี้ he has reconciled both of them to God in one body through the cross. เอาไว้เดือดกินข้าวดีน่าขี้คอสุดขาคอเลยอยู่วะขอบคุณละทุกน้องสร้างเราแหวนก้าตุ้นพิการและพิสัญญาเราเนี่ยเนาะ So, dear old friends, คุณว่าเราเว้นมุขเสีย did you know that Jesus came and making peace among us?
ไม่เป็นสิ่งที่เนี่ยเรื่องสักสิ่งให้เรามาคุมมาพูดเรื่องสุขละ Did you know that Jesus came and destroyed the world in among us? เราไม่เป็นสิ่งที่เนี่ยเรื่องสักสิ่งให้เรามาหาบริรักษ์ทุกสิ่งพัน Now we are in 2021, เราไม่แค่นี้โอ้ยเรื่องคีโตคีเตอร์ so make sure of it. ผู้ชายเนี่ยมองประมาณว่าที่ภาษาการวิเทศไทยเชื่อ Conclusion. ตั้งเรื่องคี The three questions that I had asked you, เราตั้งที่ว่าเริ่มเรื่องที่ว่าที่ลิฟิน the bad walls are in, if the bad walls are in our hearts. เป็นมีอุรอดด้านตู้เส้นพันธุ์เป็นผู้กิจการเลยผู้ As we look down each other, ดีอามีเวลาตั้งกว่าจะลงไปเป็นประกาศเส้นผ้าแต่เองเราต้องสร้างสรรค์ egotism, ก็ตั้งปากตู้เราสร้างสรรค์ not help each other, ตั้งมาเสพาเป็นประกาศ and so on. เราตั้งเรือหลักเส้นผ้า Please erase and looking beyond this wall. วิสัสูมาลงมากี่ออดอกว่าปากตั้งเส้นผ้าเนี่ยคือ If we are looking beyond this wall, เราเป็นมีกว้างไปด้านตู้เส้นผ้าเนี่ยเนาะ then your heart will open and you will see the wall full of good things. ภาษาในเรือเส้นผ้าของอุรอดนะเราแบบที่ว่าเวลาเราเขาพูดเพลงเว้ยมาแล้วตั้งที่ด้านหลังนี่เนาะ Now I want to close this sermon with this scripture text. โดยแค่นี้เรามาได้ยินตั้งส่วนตัวใหญ่และวิสุทธิ์ตัวใหญ่นี้ In Ephesians chapter 2, verses 14 to 16. 他拍里边所说的体验是不，这些类的的体会，你看啊，阿维里阿维拉米不打不打破，完了阿妈给不起不的不好，然后嘛老婆贵打破ดูโอ了，不是，然后了阿皮阿娘阿婆มาหาว่า打ทอดึงทอได้นี่ประสิทธิ์ได้ตัว打โซ打โซบ้างค่ะเนาะ打มันโลแล้ว打เป็นนูนผ้านี้จะจานเนาะ